บางท่านที่เราทำงานอยู่เรื่อง business development ที่เกิดการเติบโตนะครับมันพูดเนี่ยได้เลยไอ้เมื่อกี้มันเชิงลึกใช่ไหมท่านยิ่งเจอยิ่งผูกพันยิ่งเจอยิ่งผูกพันยิ่งเจอยิ่งประทับใจหรือทำทีมันได้ทีน้อยไปได้แต่นี้พอท่านไปอยู่ตระกูลที่มันต้องการขยายผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านต้องการไป international ต้องการไปเจาะตลาดใหม่ท่านต้องการไปเจาะ related business อันใหม่ๆพวกนี้มี business ใหม่ไปได้แต่ถ้าเกิดเป็น government ท่านก็มาเล่นในพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอล่อเสร็จแล้วมันติดใจนี่มันโอเคนะครับท่านหรือบางทีจะไปเจาะธุรกิจใหม่ๆก็ล่อเสร็จแล้วติดใจก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับท่านทีนี้พอให้ตรงนี้มาปั๊บเนี่ยท่านลองมาดูนะครับท่านไอ้ตระกูลขยายผลมีอะไรบ้างหนึ่งนั่นคือเรื่องของป่าล้อมคือผมจะพูดโดยรายละเอียดที่นะครับตรงนี้คือคนในเมืองมันยุ่งยากวุ่นวายนะถ้าจะใช้ในระดับ department ก็ได้นะครับท่านเพราะบางทีมันมีบางส่วนต้องบอก inter department ก็ได้กับ department อื่นนะคนในเมืองยุ่งยากท่านก็เลย invest คนในป่าถ้าคนในป่าประทับใจให้มาเป็นเพิ่มแมสนะมันก็ง่ายกว่านั้นนะครับต่อมาไวรัสแพร่เชื้อท่านก็ไปหาคนที่มันเป็นพาหะแล้วให้ขยายผลต่อไปนะฮะต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือเขาฉลามต้องทำให้คอนเทนต์ในการโน้มน้าวเข้าถึง target stakeholder หรือถ้าหาฉลามตัวหนึ่งด้วยกันเขาฉลามไม่ใช่กลยุทธ์เห็ดหมานะท่านไม่ใช่นะครับเห็ดหมาไม่ได้เรียกว่าเป็นกลยุทธ์นะท่านเพราะมันนี่คือการกินแรงชาวบ้านเขาแต่เขาฉลามเนี่ยไอเดียของมันคือไอแพลงก์ต้นพวกนี้มันไปเกาะอยู่บนฉลามแล้วฉลามเนี่ยมันช่วยพาแพลงก์ต้นพวกนี้ไปหาอาหารใหม่ๆเพราะโดยลำพังแพลงก์ต้นด้วยตัวมันเองท่านก็ลอยน้ำไปเรื่อยๆนะแล้วพวกที่เกาะอยู่บนฉลามมันก็จะพามันไปที่ต่างๆจึงทำให้แพลงก์ต้นได้รับทรัพยากรใหม่ๆและที่สำคัญคือช่วยโปรเทคตัวเองจากปลาเล็กที่จะมากินทีนี้ถ้าท่านทำ government business มองในภาพนั้นโปรเจกต์นี้ท่านอาจจะหาฉลามมาตัวแล้วท่านก็เอาโปรเจกต์ของท่านไปเกาะในฉลามแล้วเมื่อในงานตรงนี้เสร็จไอ้ฉลามตัวนี้มันก็จะพาท่านไปสู่ที่ต่างๆท่านก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆออกมาและท่านนี่คือไอเดียของเขาฉลามนะครับท่านครับแล้วอีกอันนึงคือเกาะกระแสกับเขาฉลามเนี่ยตระกูลเดียวกันเพราะกระแสคือเขานะครับกระแสคือฉลามแล้วเราเป็นเขาไปเกาะมีข้อแม้นิดนึงต้องให้โชว์ฉลามว่ายน้ำนะครับถ้าจะไปเกาะอยู่บนฉลามนี่มัน inactive นะครับมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็ไปเกาะอยู่เฉยๆมันก็คือเป็นหาวไปเกาะอยู่บนฉลามเฉยๆก็เท่านั้นเองนะครับต่อมานะฮะอันต่อไปคือดาวกระจายอันตรงนี้คือเพิ่ม visibility โอเคไหมครับผลงานของทีมไปกระจายที่โน่นที่นี่ไม่มีแพทเทิร์นแต่ขอให้มันเลี้ยวโผล่ไม่ต้องคิดไปโผล่นู่นโผล่นี่โผล่นั่นท้ายสุดพอเขียนมันเป็นโบรชัวร์ออกมาบริษัททีมมันจ้างตั้งมีผลงานที่ไหนบ้างโอ้โหทั่วไปหมดเยอะแยะไปหมดมันก็เลยเป็นการ unfocus แต่ highly visible นะครับตกลงสรุปทั้ง4อันดีหมดแต่ขึ้นอยู่กับโจทย์ของท่านคืออะไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับ resource ว่าท่านจะใช้กุศโลบายไหนที่มันทำให้ท่านเหนื่อยน้อยสุดเห็นไหมครับกลับไปสู่หลักการเดิมสีฟ้าสีเหลืองถ้าไม่ถูกสีฟ้าสีเหลืองกลยุทธ์พวกนี้เยอะแยะไปหมดท่านแต่เรามีวันนี้เรามาพูดถึง19 ตัวเห็นไหมครับ9เนี่ย8 ตัวนี่โอ้โหท่านเอาไปใช้ mix ได้เลยท่านแต่มันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์นะท่านแล้วศักยภาพที่ท่านจะมีในการทำตรงนั้นนะฮะเอาล่ะทีนี้เสริมเข้าไปครับจะทำให้ของพวกนี้มันนำไปสู่การปฏิบัติได้ครับท่านก็ดูหน้าต่อไปตรงนี้มันก็ดีมันก็มีความชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าเกิดท่านจะต้องเลือกคนไปทำงานเพราะหน้าที่ของผู้บริหารมันต้องบริหารคนด้วยนะเลือกคนให้ถูกกับงานท่านก็มาดูภาพนี้ได้เลยขั้นตอนในการทำกุศโลบายพวกนี้ผมเขียนมาให้หมดแล้วนะครับท่านก็เพียงแต่เติมคำในช่องว่างให้บางส่วนผมยกขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพสิ่งที่ท่านจะได้เห็นตรงนี้ทำไมผมต้องทำตรงนี้หลังจากหน้านี้เพราะมันนำไปสู่ความเป็นยุทธศิลป์นี่ท่านผู้บริหารต้องบริหารทั้งงานบริหารทั้งเงินบริหารทั้งคนกลยุทธ์มันช่วยให้ท่านกำหนดงานที่ดีขึ้นมาได้นี่คืองานที่มันเหมาะสม
แต่มันจะเลือกคนให้ถูกกับงานมันก็เลยต้องตีงานให้มันออกมาเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนผมก็เลยทำหน้านี้ให้ท่านได้เห็นถ้าท่านจะใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองท่านก็มาอิงภาพนี้นะท่านปุ๊บระยะแรกโอ้นี่ไงสเต็กโฮลเดอร์ในเมืองเจ้าของทรัพยากรในเมืองเจาะยากท่านจะไปเจาะพวกป่าก่อนจัดอีเวนต์ก็ได้สร้างแรงดึงดูดใจก็ได้ให้คนในป่าพอคนในป่ามันเริ่มอินท่านก็มีโครงการที่ชอบต่อไปนั่นก็คือนี่ขยายพื้นที่ไปได้มากนะ2 ปีนี้ท่านมาเจาะมีโปรเจกต์ที่เจาะกลุ่มนี้โปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ท่านก็มี3 โปรเจกต์แล้วแต่พอ3 ปีหมดจากนี้ไปท่านก็ไปเพิ่มอีก4-5 โปรเจกต์แต่ไม่ได้ป่าที่เมืองแค่นั้นแหละท่านก็ไปเจาะบรูไนบอร์เนียวหลวงพระบางไปเจาะให้มันถ้าจะเป็น business development ไปโน่นเลยนะหรือถ้าอยากจะไปเจาะอยากได้คนเจนวัยในเมืองเรื่องมากเดี๋ยวก็เพื่อเดี๋ยวก็ทำไมท่านก็ไปเอาน้องๆในป่าเข้ามาขัดเรามาทำงานกับทีมคอนซัลแทนแล้วน้องทำงานที่ไหนโอ้ทำงานกับทีมครับโอ้ก็เด็กในเมืองมันเรื่องมากแต่ไอเด็กในป่ามันพร้อมจะเรียนแล้วมันพร้อมที่จะสานต่อท่านก็ไปเรียนรู้ไอ้พวกนี้มาก็ได้ทำได้แล้วในระยะยาวท่านจะไปเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็สอดรับกับธุรกิจที่จะขยายผลิตก็ไปได้นะครับท่านขั้นตอนปฏิบัติยังไงไอ้บอกคุณเคย PDCA แรงดูเช็คแอคนี่ไงขั้นตอนในปฏิบัตินี่แรงแล้วก็ดูเช็คแอคนั่นแรงดูเช็คแอคแล้วดูทำอะไรนี่นะท่านดูจัดอีเวนต์หรือสร้างอินเซนทีฟขึ้นมาก็ท่านจะกลับนะเอากลุ่มไหนดีก็คนในป่าที่มันเลือกพื้นที่มาเลยครับท่านขยายพื้นที่เพื่อเข้าถึงในป่าได้กว้างขวางและแพร่กระจายหรือท่านจะขยายช่องทางให้ในป่ามาเข้าอินใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็ไปพูดต่อพวกในป่าเขาดึงเข้ามาแล้วท่านก็ได้เด็กๆในป่ามาขัดเกลาทำงานดำแต่นอกในแผ่วผงเนื้อโลมาคุณสารต่อแล้วท่านก็ขยายผลต่อไปแล้วมันก็สอดรับกับธุรกิจที่ขยายเอานะครับท่านเดี๋ยวช็อตต่อไปหน้าต่อไปที่ผมเพิ่มให้หน่อยท่านนึกภาพว่าถ้าท่านจะไปเชื่อมโยงกับวิชั่น2020ภาพมันออกมาเป็นยังไงเมื่อกี้ผมดูวิดีโอที่ไปกับท่านก็มาดูก็เลยโน้ตออกมานิดนึงก็เข้ากับเวิร์กช็อปพอดีท่านลองดูนะครับท่านครับท่านลองดูนะถ้าท่านลองมองภาพใหญ่ธุรกิจของท่านมันมีกริปนะท่านผมอินดังCEOกริปมันก็ประกอบด้วย government แล้วมันประกอบด้วย related business แล้วก็ประกอบด้วย international แล้วก็ประกอบด้วย private sector แต่ทีนี้ตรงนี้มันก็ต้องมีคนซัพพอร์ตให้ก็ทำให้มันเป็นแมทริกซ์ซะซึ่งการซัพพอร์ตมันก็ประกอบด้วย1 business มันจะทำไปได้ก็ต้องมี business development ต่อมาอันที่2ก็จะต้องมีเรื่องของ quality ต่อมาอันที่3มันก็จะต้องมี human resource และต่อมาอันที่4ก็ต้องมีเรื่องของ finance การเงินทีนี้พอได้ตรงนี้มาท่านก็ได้4 คูณ 4ถูกไหมท่านก็กลายเป็นแมทริกซ์เป๊ะเลยครับดูนะครับจากภาพเมื่อกี้ออกมาแล้วก็เลยทำให้ท่านได้เห็นแนวทางนะครับนี่คือนโยบายของผู้ใหญ่ทำแบบนี้แสดงว่าผู้ใหญ่มุ่งเน้น growth
ผู้ใหญ่พวกนี้ sustainability เป็นส่วนนึงเป็นหลักภาพที่มันเห็นอย่างนี้มันคือ growth กับ sustainability ของแท้นะครับเพราะท่านไม่อยาก growth คงไม่แตก business ออกมาเป็นแบบนี้แต่เป็นรายการ growth ที่มันแผ่กระจายอย่างนี้นะครับเพราะผู้ใหญ่เล็งเห็นแล้วว่าเราต้องขยายแล้วเราก็จะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์นั่นคงนึกถึงประโยชน์นั้นได้หรือมี Boeing 747ไม่ใช่เครื่องช็อปแล้วท่านก็มีเห็นไหมครับเดี๋ยวเราดูนะครับท่านมันจะไปผูกโยงกันยังไงเนี่ยนะแล้วท่านคงจะมองออกนะ16 ส่วนจาก 16ผมจะทอนลงมาอีกจะเป็นอีเวนต์ให้เพื่อถ้าจะได้ทำเวิร์กช็อปไปได้แล้วบอกเฮ้ยความดันตอนเช้าก็ขึ้นแล้วนี่ยิ่งขึ้นสูงหนักก็เลยอีกนะลองดูนะครับท่านหน่วยงานของท่านไม่เกี่ยวอะไรกับช่องไหนนะครับต่อสักนิดหนึ่งครับนะครับต่อนิดหนึ่งนะนี่เราคุยกันไปเมื่อวานก็ไม่ทิ้งเอาละครับท่านนี่มันคือระดับสูงเลยนะโครงการของท่านนะครับที่ท่านทำอยู่มันไปอยู่ส่วนไหนการบริหารจัดการในหน่วยงานมันอยู่ส่วนไหนนะครับทีนี้ท่านต้องมาดูเฮ้ยในหน่วยงานของฉันเขาจะเน้นเรื่อง growth มากเป็นพิเศษมันท่านโฟกัสตรงนี้ได้ sustainability นะครับทีนี้พอมาดูถ้าท่านอยู่เรื่องของ government อันนี้เราทำแบบกลุ่มแล้วนะท่านก็ช่วยลิงก์ให้ผมนิดนึงถ้าท่านอยู่ government ท่านบอกว่าเฮ้ยทางผมเนี่ยมัน growth นะเว้ยแล้ว growth ของผมต้องแต่ตอนนี้ผมดูแล้วไม่เคยจำผมก็ยังไม่เน้นจำดีกว่ามาเน้นเรื่องของการรองรับปัญหาในระยะยาวแล้วก็ sustainability หน่วยงานของท่านก็ไปเน้นเรื่องเติบโตแต่ sustainable แล้วท่านจะดูที่ว่าโครงการของท่านเป็นประโยชน์ที่ท่านจะทำประโยชน์ลงช่องไหนแต่ท่านบอกว่าเฮ้ยถ้าของผมเนี่ยมันอยู่governmentว่าถ้าเป็นอยู่ international ถ้าเป็น international นี่ growth ชัวร์เลยนะถ้าเป็น international ไอ้ของผมเป็น international ครับถ้าเป็นอย่างนั้นท่านบอก growth ชัวร์แน่ๆแล้วต้องจำด้วยแล้วจำแบบ utilization แต่อาจจะยังไม่เท่าไหร่ท่านบอกเฮ้ยตอนนี้ผมจะต้องเน้นตรงนี้ของผม international เพราะฉะนั้นตอนบ่ายเดี๋ยวสักครู่นะท่านช่วยบอกผมนิดนึงกลุ่มของท่านจะไปเน้นตรงไหนดีครับแล้วถึงตรงนี้พวกเดี๋ยวค่อยแตกมันเป็นโจทย์รองต่างๆ
เราดูนะครับท่านต่อไปนี่ท่านวาดภาพนี้ผมเห็นก็พอไม่ต้องเขียนมากเพราะเรายังไม่ได้เน้นความเป็นทางการแต่เน้นวิธีคิดนะครับโอเคเราดูนะถ้าท่านบอกให้ผม international นี่เลยผมเป็น international ครับแล้วมันก็เล่น growth แล้วต้องจำต้องวางรากฐานระยะยาวเลยเรื่องอื่นมันเน้นมากไม่ได้ตอนนี้เท่าไหร่โอเคท่านดูนะครับตั้งนะครับนี่คือโจทย์หลักโจทย์หลักโครงงานนั้นมีจุดขายอะไรเนี่ยท่านแล้วไปขายใครเพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถไปสู่ตรงนี้ได้แล้วท่านก็ต้องมาพัฒนากระบวนการอะไรอ่ะท่าน process อะไรแล้วอินวันอย่างไรที่มันจะมาซัพพอร์ตตรงนี้แล้วนำไปสู่การ growth แล้วนำไปสู่เรื่องของ quality business development ได้ต่างๆนะจุดขายไปขายใครเพื่อประจำเห็นไหมท่านพัฒนาคนข้างในเพื่อจะทำให้ไปมีจุดขายโครงการของท่านเนี่ยมันก็เลยต้องมีจุดขายโครงการนี้มันก็เลยไปเจาะไอ้คนกลุ่มนี้ก็จะต่อให้เกิดการ growth แบบจำแล้วก็ไปเซิร์ฟมาเป็น international ให้มาไล่ไปตามที่วิสัยทัศน์2020นะท่านนี่โจทย์หลักนี่ก็โจทย์รองนะต่อนะครับท่านเดี๋ยวผมใส่ไอ้ที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อกี้ท่านก็ได้กลยุทธ์แล้วเราดูนะครับท่านครับผมได้อีกหน้านึงเดี๋ยวตอบได้ได้บอกแล้วแต่อย่าลืมนะครับสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองเสมอทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สีฟ้าสีเหลืองแล้วดูสิครับท่านแก่นมันยังไม่ได้ไปไหนเลยแกนของความเป็นมนุษย์ความเป็นตัวยุทธยังอยู่ที่เดิมเสมอสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองแล้วเดี๋ยวผมจะปลูกไอ้ป่าล้อมเมืองอะไรต่างๆให้ท่านนะครับท่านนะครับสีฟ้าสีเหลืองนี่ไงครับท่านครับสีฟ้าโอ้โหให้มันต้องจำด้วยนี่สีเหลืองเห็นไหมท่านแต่โจทย์หลักมาเป็นโจทย์รองก็เป็นโจทย์รองแล้วเดี๋ยวท่านก็ไประบุสีฟ้าให้ผมหน่อยท่านจะเอาอะไรครับใครบอร์เนียวท่านบอร์เนียวกลุ่มบอร์เนียวหรือท่านจะไปเล่นประเทศอะไรก็ว่ากันมาแล้วแต่ประเทศที่เขาแผนจะไปนะครับเบอร์มาเมียนมาลาวดีกว่าลาวท่านบอกลาวจะเอาลาวno problem ทำเยอะแล้วใช่ไหมครับโอเคแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเบอร์มากแล้วกันเมียนมาก
โอเคเมียนมาใช่ไหมครับตกลงป่าล้อมเมืองก็ถ้าไม่เอาป่าล้อมเมืองก็ไวรัสแพร่เชื้อหรือจะยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเพราะฉะนั้นแต่ท่านจะเริ่มครับท่านผมก็หรือจะเหาฉลามแล้วดูกลยุทธ์เหาฉลามเห็นไหมท่านนี่ไงเหาฉลามปั้งปุ๊บนี่เข้าถึงฉลามก็ไปหาฉลามปุ๊บเห็นไหมฉลามที่มันว่ายน้ำเยอะๆมันแอคทีฟมันก็พาเราไปสู่ที่อื่นๆเราต้องวิเคราะห์ครับอันนี้ต้องวิเคราะห์อันนี้อยู่กับการวิเคราะห์อันนี้ต้องเข้าถึงฉลามที่ต้องวิเคราะห์นะอันนี้ผมก็บอกที่ไม่ได้เหมือนกันนะทีนี้จากฉลามเนี่ยมันก็ทำให้เรารีพีทสเต็ป1 2 1 2เนี่ยแล้วตรงนี้อาจจะ3 ปีแล้วก็9 ปีมันก็เลยให้เร็วกว่านั้นเอา2020ก็221โอเคนะฮะหรือช่วงนี้ก็11แล้วก็3ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ capability นะครับผมเรียนว่าแล้วแต่ท่านจะแล้วแต่ละกลุ่มท่านจะยังไงเอาละดูนะครับอันนี้เหาฉลามโอเคทั้งกลุ่มจะเอาเหาฉลามแล้วก็ได้ที่ปั๊บนี่ว่าจะใช้วิธีเหาฉลามแล้วปฏิบัติยังไงถึงขั้น1ต่อนะครับถ้าทำถึงขั้น1ต่อให้เราไปดูหน้าต่อไปสรุปกลยุทธ์ที่การตัดแปะก็ขั้นตอนก็มีหมดแล้วเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3ถ้ามีในชีตอิงได้หมดเลยไม่ต้องมากังวลเรื่องของใช้คำพูดอะไรเพราะผมทำให้หมดแล้วเห็นไหมคือเราต้องการตัดประเด็นที่มันเป็นซินแท็กที่มันไม่ใช่สาระหลักออกไปให้หมดเลยนะเพราะต้องการให้ท่านได้เข้าถึงความเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองแนวทางแก้โจทย์ขั้นตอนการปฏิบัติแล้วข้างในท่านก็แล้วแต่ท่านจะพัฒนาผลแต่อันนี้ผมว่าจะใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีโครงการของเราลองดูนะครับท่านถ้าตรงนี้มันไปเกี่ยวอะไรกันนี่ครับท่านครับ Business Development บวก QA ตรงนี้ท่าน HR บวก Finance ก็เอง HR กับ Finance ก็ช่วยซัพพอร์ตเรื่อง process การเรื่อง Business Development QA ก็ช่วยซัพพอร์ตเรื่องของการ control policy ก็อยู่ส่วนตรงนั้นแต่ละหน่วยงานก็สามารถที่จะใช้กุศโลบายอะไรบางท่านบอกไม่เอาก็ถอดไอ้นี่ออกเอาป่าล้อมเมืองใส่เข้าไปแต่นะครับง่ายนิดเดียวนะคือง่ายในเชิง conceptual framework แต่จะยากในเชิงดีเทลนะนี่ครับท่านครับสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองได้เลยเดี๋ยวตอนช่วงเวิร์กช็อปท่านก็เรียกให้ผมหน่อยไอ้ของท่านเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนนะผมอยากเห็นสีเหลืองของท่านด้วยหรืออยากเห็นที่ตรงนี้ของท่านสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองแล้วเราปิดท้ายช่วงตรงนี้ด้วยการพาท่านไปสู่สเต็ปนึงซึ่งตรงนี้มันลิสต์เป็นแบบฟอร์มลิสต์เป็นเอกสารไม่ได้ครับแต่ใน
ฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารท่านจำเป็นต้องตระหนักถึงมันเพื่อจะได้คุมงานลูกน้องได้ดียิ่งขึ้นนั่นมันคือยุทธศิลป์เพราะหลังจากที่ท่านกำหนดขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหมครับท่านก็ตามทฤษฎีก็ตามหลักการทุกอย่างก็มีหมดแล้วนโยบายผู้บริหารก็ท่านบอกนี้ใช่ไหมก็ใช่โอเคทฤษฎีเรียนมาก็อย่างนี้ก็มันบอกว่า growth นะแล้ว international กับอะไรตามนี้ถ้าท่านจะ private sector แต่กับ private sector แต่กับ labor หน่อยก็ขึ้นอยู่ว่าผู้บริหารใน business unit ของท่านเขาจะไปยังไงท่านแต่ทั้งหมดที่มันต้องเป็นสีฟ้าไล่มันก็ต้องเป็นสีเหลืองit must be จะเลือกวิธีไหนก็แล้วแต่ท่านอย่างนั้นถ้าตอนนี้ท่านก็ถอดออกมาเฮ้ยผมไม่ชอบผมไม่เอาใช่ไหมเพราะผมหาฉลามไม่ได้หรือฉลามของผมมันไม่ว่ายน้ำท่านก็บอกว่าโอเคท่านเราไปป่าล้อมเมืองได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไวรัสแพร่เชื้อได้ไหมหรือจะดาวกระจายมันซะเลยกระจายมันทั่วทุกสารทิศไม่มีทิศมีทางหางานไหนได้ก็เอาหางานไหนได้ก็เอาแต่ท้ายสุดมันจับมันรวมมันเยอะแยะไปหมดนั่นคือดาวกระจายทีนี้ท้ายสุดก่อนทำการปฏิบัติมันต้องมีตัวดิเทตควอลิตี้นอกจากนี้จุดขายจะเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยเราจะไปขายเขาได้เราต้องมีควอลิตี้แบบนี้นะงานที่ทำออกมาการพัฒนาคนก็พัฒนาเพื่อเสริมที่นี่โปรเซสที่ต้องไปแก้ข้างในก็เพื่อไปเสริมที่นี่ไอ้พวกนี้มันคืออะไรพี่ผมสรุปที่จะเข้ากับ KPI ของท่านนิดเดียวครับท่านนี่ไง Teamwork Evaluation Skill เอาละท่านดูนะหน้าต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวท่านเอา KPI กี่ตัวโยนเข้ามาเดี๋ยวผมก็ใส่ให้ท่านหมดท่านก็ต้องคิดโครงการให้ผมหน่อยก่อนนะครับเอาดูนะหน้าต่อไปก็เอาไอ้นี่เข้ามาใส่แล้วทีนี้ท่านก็จะได้ทุกอย่างที่ประกอบกันเป็นเนื้อเดียวนะครับท่านทีนี้การขับเคลื่อนมันก็เป็นไปอย่างมีองค์คาพยพที่ชัดเจนคงน่าจะพอตอบคำถามให้ท่านได้แล้วนะครับท่านกับวิดีโอคลิปเมื่อกี้ว่าเพื่อพ่อมาช่วยเราเข้าใจโจทย์นะครับผมก็เพิ่งมารู้เมื่อกี้เหมือนกันต่อครับ process teamwork แล้วถ้าเรารู้นะพีระมิดเป็นชั้นนำแล้วตรงนี้ก็คือนี่ครับพีระมิดแล้วให้เราเห็นตรงนี้ก็เป็นพีระมิดด้านสองต่างมามันก็เลยต้องสปอร์ตด้วยกันพีระมิดแล้วท่านก็เป็นรากฐานของพีระมิดเลยนั่นคือพีระมิดนะครับโอเคแล้วนะอันนี้ผมก็ใส่ดูนะครับท่าน magic ทีมเวิร์คชัวร์อันนี้มันต้องประสานกันได้ดีอยู่นะไม่รู้คุณ process จะยังไงนะเห็นไหมครับต่อมานี่ไงส่งมอบนะล่าช้าที่ผมเอาแค่3 ตัวนะท่าน3 ตัวที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจมันเน้นความตรงเวลาบุคลากรของเรามี experience คิดได้อย่างล้ำลึกและส่งมอบงานได้อย่างตรงเวลานี่ไงท่าน KPI ส่งมอบงานล่าช้ากว่าแผนจุดขายจุดขายของทีมคืออะไรคำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้นจุดขายของทีมคืออะไรทำงานอย่างมีระบบไปมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของ process นะครับท่านต้องมาใส่แล้วจุดขายนี่เอาละแล้วถ้าท่านมีตัวชี้ว่าตัวอื่นถ้าท่านดีมากนี่ไงแผนยุทธศาสตร์องค์กรครับนี่นะครับแผนยุทธศาสตร์องค์กรครับผมลบตรงนี้ออกไม่ให้เพื่อให้มีการ cross ไป cross มาแล้วเห็นไหมครับทีมเวิร์กก็มีสกิลการทำงานโปรเจกต์แมネจเมนต์ซิสเต็มก็ทำงานอย่างเป็นทีมและมีเป็นระบบมากเพราะมาเป็นระบบมันก็เป็นเสริมจุดขายเพราะถ้าท่านสามารถทำงานได้เป็นระบบการส่งงานมันก็มีราคาเราก็เท่ากับศูนย์ลูกค้ารับงานไปพวกนี้ก็แฮปปี้เพราะท่านทำตรงนี้ไปพวกท่านก็ไปเจาะใช้วิธีหาฉลามพาท่านไปที่ได้งานลงอีกงานลงก็พาท่านอยู่อีกงานอีกงานแต่ไปที่เมียนมาตรงนี้ผลงานก็จะร้องให้มันตั้งขึ้นมาโดดเด่นมากแล้วประวัติหน้าถามว่าท่านมีฉลามจะพาท่านไปที่ต่างๆในระยะยาวแล้วก็ส่งผลให้บิสเนสมันเติบโตขึ้นมีคุณภาพที่ดีส่วน HR ก็สามารถทำงานได้ดีแล้วก็มีระบบการไฟแนนซ์เข้ามาโครงการคืออะไรดีครับนะครับแต่ทั้งหมดมันก็เลยต้องมียุทธศิลป์จะขับเคลื่อนตรงนี้ไปได้นอกจากท่านจะเลือกคนมาแล้วท่านต้องริกเก็ตคุณภาพด้วยผมเลยต้องพาท่านไปสู่ความยุทธศิลป์นะฮะปิดท้ายคอนเซ็ปต์สุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวท่านจะได้ทำเวิร์กช็อปไปเลยเวิร์กช็อปง่ายๆท่านเลเบลให้ผมหน่อยเอาตรงนี้ง่ายๆเลเบลให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมก็ไล่ตามนี้ให้เห็นนะครับแล้วท่านก็ว่าเป็นฟริกชันให้ผมดูเสนอแบบฟริกชันเราไม่ต้องการรายละเอียดมากแต่ต้องการคอนเซ็ปต์ที่ตั้งนะครับโอเคปิดท้ายด้วยคอนเซ็ปต์ของยุทธศิลป์ครับท่านครับอะไรที่เรียกว่าการทำงานมันมียุทธศิลป์ความเป็นยุทธศิลป์เนี่ยมันถ่ายทอดออกมาเป็น4 มิตินะครับมันถ่ายทอดออกมาเป็น1แล้วถ้าผมกระโดดข้ามสักนิดหนึ่งเพราะที่มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติคนที่ทำงานมียุทธศิลป์ก็เลยจะต้องทำงานที่มีความเป็น systematic 2มันจะต้องมีความรู้จักที่จะพลิกแปลงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นเห็นไหมฮะ3งานออกมาเสนอออกไปแล้วจะต้องดูงานมีสุนทรียภาพที่มันดูแล้วมันน่าอ่านท่านน่าอภิรมย์แล้วท้ายสุดคือทำที่อย่างช่ำชองเพราะฉะนั้นถ้าสมมติท่านจะประเมินลูกน้องขึ้นมาพี่ผมผิดตรงไหนน้องครับน้องยังไม่มียุทธศิลป์ครับแล้วยุทธศิลป์มันคืออะไรครับพี่น้องควรต้องทำงานให้ซิสเต็มติกกว่านี้หน่อยพี่ให้สกอร์น้องไม่สูงมากนะเพราะน้องยังไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความพลิกแปลงมองขาวเป็นดำมองดำเป็นขาวได้เป็นน้องครับน้องต้องทำงานแล้วมันดูมีอะไรที่มันดูดีๆมันน่าดึงดูดใจหน่อยและท้ายสุดน้องยังฝึกอยู่งานน้องยังฝึกน้องก็เลยต้องพัฒนาต่อเป็นการสตรีมนะครับท่านพอท่านเห็นตรงนี้ปุ๊บท่านก็สามารถบอกได้เรามาชมภาพของความยุทธศิลป์ด้วยกระบวนการของสากลสักนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมอธิบายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับท่านแต่ทีนี้ช็อตต่อไปให้ท่านได้ดูอย่างไม่เป็นขั้นเป็นตอนแล้วให้ท่านได้ดูถึงความเป็นยุทธศิลป์นิดหนึ่งนะครับปิดท้ายช่วงต้นบ่ายด้วยวิดีโอ3 ก๊กเพื่อเชื่อมโยงการแก้โจทย์และยุทธศิลป์ต่อมาดูครับตอนขงเบ้งและซูมาอีครับเดี๋ยวตอนนี้ฟาสต์ฟอร์เวิร์ดไปนิดหนึ่งนะครับเหตุการณ์ตอนนี้อีกไม่นานขงเบ้งก็จะตายเพราะฉะนั้นขงเบ้งในวันนี้จะแก้เมื่อวานนี้ยังหนุ่มๆ
แล้วก็นะครับลองดูสักนิดว่าเป็นอย่างไรบาดเจ็บแต่ถูกตีแตกพ่ายหมดเสียบนหินเดียวเปล่าครับเจ้า2 คนต่างนำกำลัง3,000เคลื่อนไปตามทางลัดหมู่กองสัตว์ถ้าพบข้าศึกเอาแค่ส่งเสียงโห่ร้องทำหน้าที่ลวงศึกข่มขวัญข้าศึกไม่ทำศึกใหญ่พอข้าศึกถอยไปหมดรีบกลับยังเบงกวนครับเดี๋ยวเองครับท่านนำกำลังรีบไปซ่อมทางเลียบผาเตรียมทางถอยไว้ครับเยี่ยมอุยมาได้ครับต่างนำกำลังใต้สังกัดคุมกันด้านหลังไปซุ่มกันในช่องเขากันก่อนรอจนทัพหลวงถอยหมดจึงนำกำลังกลับครับเดี๋ยวนี้เสือเสียท่านรีบส่งคนไปบอกข้าหลวงทหารชาวบ้านเฮียนซุยลับอันติ้งให้ถอยไปเมืองหันตงด่วนแล้วให้คนสนิทไปอำเภอเอ็กกวนรับมารดาเยียนอุยแล้วส่งไปยังหันตงทราบเดี๋ยวเอ็กท่านติดตามข้านำกำลัง5,000ถอยไปเสียลำเลียงเสบียงครับไปเถอะการใหญ่พลาดไปแล้วท่านพ่อทำไมกองทัพของเราจึงไปตามตีไปถึงยังเป็นกวนเบิกทางของเมืองเสฉวนการชนะที่เกตเองเป็นเรื่องโชคดีโดยบังเอิญของเบ้งเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาถ้าเราไปตีด่านยังเบกวนของเบ้งตีตลบเรากระนาบหน้าหลังเราก็พ่ายแพ้แน่เห็นไหมครับประโยคที่ผ่านมาเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงบุญเก่าที่ของเบ้งมีของเบ้งไม่ใช่คนธรรมดาถ้าเรายกไปตีด่านยังเบกวนของเบ้งตีตลบหน้าหลังเราเนี่ยเราก็พ่ายแพ้แน่เพราะฉะนั้นสะท้อนให้เห็นถึงว่าของเบ้งนั้นมีบุญเก่าต่อสุมาอี้คือรบกันมาหลายครั้งนะถูกหลอกอยู่หลายครั้งนะครับท่านตอบครับนั่นแสดงท่านพ่อจึงนำรีพล15 หมื่นด้วยตนเองไปตีเมืองเสียซึ่งเล็กมากกว่าเราเสียถึงจะเล็กแต่ก็เป็นที่เก็บเสบียงอาหารและเป็นปากทางเมืองเทียนซุยละอันเต็งหากได้เมืองนี้ก็จะได้อีก3 เมืองเห็นไหมครับท่านสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองเป๊ะเลยนะฮะท่านยึดเมืองนี้ได้อีก3 เมืองถึงแม้มันจะเป็นเมืองเล็กแต่เป็นที่เก็บเสบียงอาหารนี่คือความหมายของจุดยุทธศาสตร์นะครับความหมายของคำว่ายุทธศาสตร์จึงแปลว่าโจทย์รองที่นำไปสู่การแก้โจทย์หลักได้ง่ายโจทย์รองตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่โจทย์รองตรงนี้อาจจะเป็นคนบางกลุ่มโจทย์รองตรงนี้อาจจะเป็นบ้านประเด็นแต่เมื่อแก้ประเด็นตรงนี้ได้จะนำไปสู่การแก้โจทย์หลักได้อีกเยอะนะครับนักกลยุทธ์ทุกคนก็ต้องคิดตรงนี้เหมือนกันหมดจะได้สีถึงจะเล็กแต่ก็เป็นที่เก็บเสบียงอาหารหากได้เมืองนี้ก็จะได้ถึง3 เมืองเพราะฉะนั้นวันนี้ทำใจเพื่อมาแก้โจทย์นี้โดยเฉพาะนะครับเพราะมันเป็นโจทย์รองที่เหมาะสมที่สุดนี่คือตัวนี้นะครับโจทย์หลักโจทย์รองโจทย์หลักคือนี้ผมไม่โจทย์รองคือไปยึดเสรีเสียจะทำยังไงเพื่อจะยึดเสรีเสียให้ได้นั่นคือวิธีแก้โจทย์มองมุมกลับของท่านผมเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าข้าจะให้สุมาอี้มันยึดมันแก้โจทย์นี้ไม่ได้เพราะมันต้องการจะแก้โจทย์นี้มันต้องการจะยึดเสรีเสียให้ได้ข้าก็ต้องทำให้มันยึดไม่ได้เพราะฉะนั้นโจทย์ที่สุมาอี้ต้องการแก้ก็เปรียบเสมือนโจทย์ที่ผมไม่ต้องแก้ให้ได้เหมือนกันนั่นคือข้าต้องไม่โจทย์เองแก้โจทย์นี้ไม่ได้เห็นไหมครับเองแก้โจทย์นี้ไม่ได้ลองดูซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตัวเจ้านำกองหน้าไปดูลาดเราเสียแล้วอย่าลืมระวังจะถูกซุ่มโจมตีส่วนเจ้านำทัพมาระวังสองข้างทางเดินทัพคอยสังเกตร่องรอยของข้าศึกด้วยเป็นท่านนี้นะท่านคลิปนี้นำเสนอได้2 แบบที่1คือเรื่องของการแก้โจทย์ถ้าเราจะเปลี่ยนหัวข้อการบรรยายคือ sustainable development สร้าง successor คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะท้ายสุดคนที่ขึ้นมารวบรวมทั้ง3 ก๊กได้คือคนเมื่อกี้ครับท่านสุมาสุลูกชายเฮียครับมันถึงออกเป็นยุคหลัง3 ก๊กคือใส่จิ้นที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะขี่รถเคียงบ่าเคียงไหนกับพ่อจนถึงจุดที่มันบอกว่ามันคานกันมาเป็นเวลานานแล้วโหงเบ้งก็ไม่มีซักเซสเซอร์ซุนกวนเมื่อตายแล้วก็ไม่มีใครมาสานต่อโจผีซึ่งเป็นลูกของโจโฉก็ไม่มีลูกที่เก่งพอทีนั่งรอตีขิมอย่างเดียวทีรออย่างเดียวจนทุกคนตายหมดทีก็รวมเลยแต่ตายไปซะก่อนลูกก็เลยมารวมให้เป็นกลายเป็นใส่จิ้นคืนราชวงศ์สุมาอี้ตามนะฮะนี่คือตามประวัตินะฮะต่อครับให้ทัพหลวงเคลื่อนไปช้าๆมุ่งหน้าไปเสียขอรับเสียเสบียงต้องส่งกลับไปทันตงโดยด่วนจะทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้ขอรับข้าศึกไม่มาถึงที่นี่ต้องเร่งเอาเสบียงใส่เกวียนให้หมดขอรับพอได้รับคำสั่งจากท่านจะลงในทันทีนี่ก็ใส่เกวียนไปได้แบบครึ่งแล้วท่านยกไปแล้วแบบพระเช้าเราเด็กน้องจบสอนเสียสุภายีนำกำลัง150,000พวกเราเสียแล้วว่าเก็บบัญชีเสบียงซะขอรับโจทย์ที่ผมเม่งเข้ามาแล้วคือสุมาอี้ต้องปล่อยครับโจทย์ที่ผมเม่งต้องแก้อะไรสุมาอี้ไม่มีวิธีพลิกโจทย์แล้วนะท่านมันพลิกโจทย์ไปอย่างอื่นไม่ได้แล้วสุมาอี้ต้องถอยครับหรืออีกอันหนึ่งคือความหมายคือเมืองเสียไม่เสียไปมันจะทำยังไงอ่ะท่านเรากลับมาดูทฤษฎีก็บอกไปแล้วว่านี่ไงจะแก้โจทย์ได้คุณก็ต้องรู้จักพลิกแปลงต้องสามารถเอาบุญเก่ามาผสมผสานกับสิ่งรอบตัวแล้วก็จะต้องมีความรู้เฉพาะทางเข้ามาจับเห็นไหมท่านแล้วไงอ่ะเห็นไหมนี่โจทย์ก็คือสุมาอี้ไม่บุกหรือถอยทัพกลับวิธีการถ้าคิดแบบบางทีก็คือลบกันตรงๆหรือเจรจากันก็ไม่เวิร์กแต่ท่านมันทำไม่ได้แล้วที่ต้องการจะมาแก้โจทย์นี้โดยเฉพาะมันก็เลยต้องมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเพื่อให้แก้โจทย์ให้ได้ตามทฤษฎีก็บอกไว้ว่าถ้าเจอแบบนี้มันก็ต้องเอาบุญเก่ามาผสมผสานกับสิ่งรอบตัวแล้วก็เทคนิคknowledge ตำราก็บอกไว้ว่าคุณถ้าเจอแบบนี้นะถ้าบุญเก่าของคุณคือผู้ต่อสู้ก็มีความเกรงอยู่แล้วถ้าผู้ต่อสู้มีความรอบคอบผู้ต่อสู้มีความรอบคอบแล้วบุญเก่าของเรามันมีอยู่เยอะวิธีการที่จะสู้ลักษณะนี้เปิดประตูเลยให้มันเข้ามาเลยเปิดเลยแต่คำถามคือ execute ยังไงนะก็ทฤษฎีมันบอกว่าควรทำแบบนี้ถ้าท่านดูตำราวิจัยสงครามมันก็จะมีบอกไว้เลยว่านี่ในตำราวิจัยสงครามในสภาวะที่คู่ต่อสู้เกิดความลังเลใจในสภาวะที่คู่ต่อสู้มีความรอบคอบมากคนที่รอบคอบและลังเลเพราะไม่แน่ใจว่ากำลังจะถูกหลอกอยู่หรือเปล่าก็เลยต้องใช้แนวทางที่เรียกว่าหลอกแต่ไม่หลอกมีแต่ไม่มีในไม่มีไม่มีในมีทฤษฎีก็บอกไว้อย่างนั้นแล้วทำไงครับโมเมนต์นี่แหละครับท่านความหมายของคำว่าติดแต่วัดใจแล้วมันจะต้องเป็นแอคชั่นอะไรแล้วมันจะออกมาเป็นขั้นเป็นตอนในการปฏิบัติมันจะออกมาได้ยังไงนะตอนนี้สอนอะไรกันไม่ได้มันสอนกันไม่ได้มันต้องแล้วแต่สถานการณ์รอบตัว
แล้วแต่สิ่งที่มีอยู่โมเมนต์นั้นมันจึงเป็นอะไรที่ต้องไปตามสถานการณ์ไม่มีความตายตัวนี่นะครับด้านดำของกลยุทธ์นะครับลองดูที่จะออกมาอย่างไรแล้วเมื่อคิดแนวทางได้แล้วจะต้องไปปฏิบัติได้อย่างมีระบบพลิกแปลงได้มีสุนทรีและมีความช่ำชองอยู่ในตัวทำไงอ่ะก่อนอื่นมันต้องบอกให้ได้ว่าทำอะไรก่อนแล้วเมื่อบอกว่าจะทำอะไรแล้วรายละเอียดต้องเป็นยังไงเอาละครับท่านเรามาดูคำตอบกันว่าองค์เม่งจะแก้โจทย์นี้ได้อย่างไรครับลองดูนะครับรีบปลดคิวธงที่ปากบนเชิงเถิดทหารรักษาเมืองผู้ใดเคลื่อนไหวด้วยพละการพูดจาเสียงดังให้ข้าทิ้งข้าศึกมาถึงให้อยู่อย่าซ่องซ่องท่านพ่อดูนั่นผมเองน่ะจะดูครับจืดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างสงบเงียบอะไรกันนั่นผมเป็นทำอุบายลวงเราเข้าว่าบุกเข้าเมืองเลยจะดีกว่าใช่แล้วท่านพ่อบุกเข้าไปเลย อย่าได้ผลิพราม มีอะไรเหรอท่านพ่อเสียงพินเหมือนเสียงกระทบกว่างเสียงอายุวนไปฟังดูปลายนิ้วมีพลังทับหน้าผากดังกังวานก้องไปหมดเลย ท่านพ่อจะไหนก็ฟังไม่ออกเลยอะ ฟังที่คล้ายสายทานบนเขาน้ำใสไหลเย็นมีแต่คนสบายใจเท่านั้นจึงดีดพินอย่างนี้นะข่าวว่าของเด็กต้องมีแผนอยู่ในใจแล้ว ท่านพ่อสายที่ได้กี่เส้นเนี่ยสื่อสัญญาณจิตได้เหรอ ถ้าจิตวุ่นเสียงจะพร่าจิตสงบเสียงจะเที่ยงจิตกังวลเสียงจะหลง
จิตสบายเสียงจะใสฟังของเวทดีพินก็รู้ว่าคิดอะไรข้ารู้ข้าอ่านเสียงพินของเวทได้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวถ่ายทอดคำสั่งให้แปรกองหลังไปกองหน้าถอยทับกลับเขาเลยนะ ท่านพ่อทำไมยังสั่งถอยทัพ เจ้าไม่รู้อะไรหรอกผมแม่งรบทับจับศึกสุขุมนะไม่เคยทำการเสี่ยงนี่ประตูเมืองเปิดโลกไม่พบทหารเลยผมต้องซุ่มกำลังเอาไว้ภายในอันหนึ่งเสียงพินของผมเป็นแฝงในข้าพันเราคือยกพลเข้าไปต้องติดกับเขาแน่เห็นไหมครับท่านที่ผมต้องหยุดตรงนี้เพราะอะไรนะครับท่านครับโมเมนต์นี้เป็นโมเมนต์ที่ทั้งยุทธศาสตร์กลยุทธ์ยุทธศิลป์หยุดแล้วนี่คือจุดที่หมอดูถึงยังหางานทำได้เพราะเมื่อท่านทำทุกอย่างแล้วเห็นไหมฮะปิดเป็นขาดแล้วตกลงการตัดสินใจของตัวนี้มันออกมาเป็นยังไงอ่ะไม่รู้ตอนนี้ถ้ามันบอกแค่คลิปนิดเดียวนะเฮ้ยลุยอย่าไปกลัวมันลุยถ้าเป็นลูกชายผมลุยแต่ถ้าเกิดเป็นพ่ออาจจะไม่แน่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงดีนะนี่คือโมเมนต์ที่มันจึงต้องมีคำว่าเก่งและเห็นต้องไปด้วยกันสัจธรรมของมันทั้งหมดก็คือที่เรียนรู้กันมาทั้งหมดตั้งแต่เช้าเมื่อวานจนถึงวันนี้มันคือการพึ่งพาความเห็นให้น้อยลงนี่ผ่านมาคือไม่รู้มันยังไปพึ่งเนี่ยเห็นสวดบนบานสารกล่าวเดี๋ยวว่าได้เองนะแต่ที่เราทำทั้งหมดเพื่อต้องการลดดีกรีการพึ่งพาความเห็นแบบนั้นแต่ท้ายสุดเราก็ยังต้องรอลุ้นกันอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะครับลองดูครับท่านท่านถอยเล่นถอยเสียงทัพหลวงสุมาอีถอนไปแล้วเสียงเหลือเกินเสียงเหลือเกินทำเช่นนี้เพราะความจำเป็นเสียถ้าเป็นพวกเราคงทิ้งเมืองหนีไปไกลๆนะนายทหารออกรบหมดเหลือแต่ขุนนางฝ่ายขุนทหารที่อยู่กับเราแค่ 2,500 หากทิ้งเมืองหนีไปไม่ไกลหรอกจะถูกสมาอี้จับได้เก่งแล้วใช่แล้วสเบียงเสร็จเพียงหมดหรือยังเห็นไหมครับท่านนั่นแหละครับท่านครับมิติของยุทธศิลป์ครับอธิบายได้แต่ไม่ได้การันตีว่ามันจะมีเรามีแผนเรามีการวางกลยุทธ์มีอะไรทุกอย่างนะถ้าท้ายสุดบุคลากรของท่านนะท่านทำงานมาโอเคโปรเจกต์ตรงนั้นทันเวลาปุ๊บแต่มันมียุทธศิลป์หรือเปล่าบุคลากรมันมีศิลปะที่อยู่ภายใต้งานที่ส่งออกไปหรือเปล่าท่านไอ้ตรงนี้มันตัว KPI ก็บอกอะไรไม่ได้ตัวแผนตัวนโยบายก็บอกอะไรไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ quality ของการ execute นะและเรื่องของสายดำนี่แหละครับท่านความเป็นยุทธศิลป์มันก็เลยเป็นในสีดำของหญิงอย่างนี่แหละครับมันเป็นแอชนะfoundation ดีทุกสิ่งทุกอย่าง KPI ชัดเจนเห็นไหมนั่นโอ้เซตมาอย่างดีพีระมิดนะมีวิชั่น2020เครื่องบินนะฮะแล้วก็มีนี่เรฟบวกกับ BQHF นะ business quality บวกกับ finance บวก HR เรฟอย่าง BQSF HF ต่อนะท่านชัดเจนเป็นระบบมาก KPI teamwork evaluation 100%บวกกับโครงการ PMS มีแต่ไปหมดการส่งมอบราชาของแผนไม่มีเป๊ะหมดแต่ไม่สวยแต่ไม่โฟล์แต่ทุนความโดดเด่นก็ไม่เกิดนะนี่แหละครับท่านโมเมนต์ที่มันเป็นสายดำที่มันเป็นแอชที่มันเฉื่อยกันสายดำจึงกลายเป็น differentiation สายขาวจึงเป็น foundation การตั้งโจทย์คือการ make sure ว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นชัดเจนเพื่อเรา
ำไปสู่การบริหารแต่ท้ายสุดมันก็ถูกสายดำเข้ามาเกี่ยวนะหินกับหยาบมันแยกกันไม่ออกนะมันแยกกันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นโจทย์ของท่านคืออะไรผมก็จะเติมที่นิดเดียวเท่านั้นเองครับเป็นการ modify จากของเดิมโดยยังมี principle เดิมเป็นที่ตั้งนะครับก็กลับมาดู workshop question ท่านจะนำเสนอแผนนี้ต่อไปท่านคิดแผนนี้คิดsituation อะไรที่มีผลกระทบกับคนว่าพาราดามอะไรเนี่ย conservative หรือ progressive ที่เราคุยกันนะครับเจนไหนจะ veteran ที่ก่อน2489หรือจะ BB ก็แล้วแต่ท่านจะมองกันนะครับสีเหลืองสีฟ้างงเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าโจทย์ตรงนี้ก็เปลี่ยนหน่อยท่านจะเติม20 ใส่เข้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมว่าจะ modify ตรงนี้ให้หน่อยนะฮะแล้วทีนี้ท่านก็ช่วยบอกผมหน่อยว่าไอ้โจทย์ตรงนี้มันคืออะไรเห็นไหมครับโจทย์หลักคืออะไรท่านจะเอามาใส่ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนตรงนี้ใหม่ก็เปลี่ยนแค่หัวนะเดี๋ยวผมทิ้งด้านนี้ไว้ให้เลยนะครับโจทย์หลักคืออะไรที่เหลือยังงงเหมือนเดิมพูดนะครับผมทำให้เลยก็อาจจะได้คือผมก็ทำให้ท่านเลยพอสมควรแล้วนิดนึงนะครับท่านก็เติมให้หน่อยนะครับท่านก็เติมให้ผมนิดนึงว่าท่านจะเอาอันไหนดีตรงนี้โอเคเอาละครับท่านได้แล้วครับเอาใหม่นะครับท่านนะอันนี้ก็เหมือนเดิมท่านระบุนี้ให้ผมหน่อยท่านจะนำเสนอแผนที่ต่อไปก็มีหลักการปั๊บโจทย์ละก็เพิ่มอีกหน่อยหลังจากที่เราไม่เห็นคนที่แล้วนะเสร็จปั๊บท่านจะบอกว่าในการที่แก้โจทย์หลักนี้นะครับแล้วท่านก็มาดูจะไปปรับอะไรนะจากที่ได้เรียนรู้กันมาท่านบอกเฮ้ยอีกคล้ายข้างในจะเอาฉลามหรือจะอะไรก็ว่ากันมาหรือท่านจะใช้นี่ไวรัสแพร่เชื้อมันไปเลยไปตามนี้นะครับออกแบบทำไมวิธีการนี้มันถึงเหมาะสมนะเนี่ยทำไมมันถึงเหมาะสมแล้วท่านมีแอคคอร์ดแล้วท่านก็มีบริหารความเสี่ยงอย่างไรก็ครบแค่นี้ครับท่านเอาข้อหนึ่งถึงเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ผมก็ตัดตรงนี้ไปก่อนนะครับเอาถึงแค่ตรงนี้พอบริหารความเสี่ยงยังไม่ต้องอะไรครับเอาแค่นี้นะครับท่านก็ใส่แอคคอร์ดเฟรมเวิร์กให้หน่อยนะฮะเพราะฉะนั้น
นี้ก็จะเป็นโจทย์ให้กับท่านนะครับผมลดตรงนี้มานิดนึงแล้วพูดนะแล้วก็เอาหน้านี้มาใส่แทนปุ๊บพอดีเรียนท่านว่าไม่ได้พอดีไม่ได้เห็นตรงนั้นก่อนก็เลยก็แค่นี้นะครับอ๋อบอกแค่นี้ก็กระอักแล้วครับโอเคครับท่านครับก็มีแค่นี้นะฮะท่านนะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยครับนะครับก็อันนี้ท่านก็เลือกมาจะข้อไหนดีนะเรื่องการวิเคราะห์ก็ท่านก็ใช้คือใช้พูดเอาแทนก็ได้ครับท่านนะฮะเพราะฉะนั้นท่านช่วยระบุให้หน่อยว่าโจทย์หลักท่านจะตรงไหนและวิธีการนำเสนอในกรณีนี้ก็คือลิสต์มาเลยเคสนั้นนะฮะเอาตรงไหนเลเวลตรงไหนดีจุดขายคืออะไรนะฮะท่านเพราะฉะนั้นสเต็ป0 2 5อธิบายวิบากได้แต่สเต็ป6 7ก็อธิบายวิบากนะแต่6เนี่ยท่านช่วยบอกหน่อยว่าท่านจะใช้อะไรสรุปมีที่ต้องนำเสนอก็คือ1 3 4 6นะฮะมีเวลาก็1 3 4 6ตามภาพนี้เลยนะครับแล้วท่านก็ลิสต์ได้เลยนะครับแล้วถ้ามีเวลาท่านก็ไปเสริมด้วยตัวอื่นนะฮะปุ๊บนะฮะโจทย์หลักตั้งมาดูโจทย์รองนะโจทย์รองแล้วมีโครงการอะไรโครงการแต่ละสายจะใส่ให้ก็ว่ากันนะครับมีแค่นี้ครับนะฮะโอเคครับถ้าท่านพร้อมแล้วก็ตามอัธยาศัยได้เลยกินกาแฟไปด้วยคิดไปด้วยเดี๋ยว3:45 3:50 พรีเซนต์นะครับแต่ละกลุ่มก็มีเวลาสักพรีเซนต์สักนิดหน่อยนะฮะเขียนเป็นตึ๊กแชทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สรุปได้เลยนะครับนะครับก็นี่ก็คืออาเจนดา3:45 นะครับท่านมีเวลาชั่วโมงเต็มๆเอา1นะท่านจะเอาเฉพาะตรงนี้ไอ้ด้านนี้มันเป็นกระดาษโค้ดให้ก่อนเลยครับนะครับโอเคครับท่านครับตามอัธยาศัยได้เลยครับเชิญครับ